สวัสดีครับอีกไม่กี่วันก็ปี 2022 แล้วนะครับวันนี้มี Excel Template มาแจกนะครับเพื่อให้คนที่ชอบวางแผนล่วงหน้าเนี่ยสามารถวางแผนชีวิตแล้วการทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับมาดูกันเลยนะครับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่า Filterable Gantt Chart นะครับเหมาะสำหรับการวางแผนในระดับ High Level นะครับในระดับภาพใหญ่นะครับอันนี้จะลงรายละเอียดได้ระดับรายสัปดาห์นะครับก็จุดเด่นของมันนะครับก็คือมัน input ข้อมูลง่ายมากๆนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับทำให้ดูเลยนะครับแล้วก็ใส่แค่ตัวอักษรลงไปตัว T นะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับของ task subtask ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของมันก็คือสามารถฟิลเตอร์ดูเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับแต่ละเดือนหรือแต่ละควอเตอร์หรือแต่ละช่วงครึ่งปีได้นะครับเช่นบอกว่าอยากรู้ว่างาน February เนี่ยในเดือน Feb เนี่ยมีงานไหนที่เกี่ยวข้องบ้างก็คลิกลงไปตรงนี้ครับมันก็จะฟิลเตอร์เฉพาะงานที่มีความเกี่ยวข้องกับเดือนนั้นๆให้นะครับเดี๋ยวดูรายควอเตอร์นะครับดูเป็นฮาล์ฟนะครับก็ได้นะครับอันนี้นะครับก็โหลดไปใช้กันได้เลยฟรีๆนะครับก็เดี๋ยวลิงก์สำหรับดาวน์โหลดนะครับรวมถึงวิธีใช้งานในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description ให้เลยนะครับทีนี้ถ้าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะครับอันนี้เป็นระดับ high level ถ้าใครอยากจะลงรายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็มีตัวนี้ครับเป็น Gantt Chart Template นะครับแบบมี dependency line ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็ความง่ายนะครับก็ยังง่ายอยู่นะครับก็คือสามารถ input ได้ง่ายเลยนะครับดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไม่ว่าจะเป็น task หรือว่าจะเป็น milestone หรือจะสร้างกลุ่มก็สร้างได้นะครับกลุ่มของ task นะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมใส่ task ลงไปนะครับ test 1 2 3นะครับปึ๊บแล้วก็ใส่ start date ลงไปนะครับแล้วก็บอกว่าใส่ end date นะครับหรือจะกำหนดเป็นจำนวนวันทำงานก็ได้นะครับนอกจากนั้นยังเลือกสีสันได้ด้วยนะครับสมมติอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่พวกเปอร์เซ็นต์ complete ก็ได้นะครับแล้วก็การใส่ dependency line อันนี้ง่ายมากเลยครับแค่คลิกตัวแรกนะครับแล้วก็คลิกตัวนะครับแล้วกดเซฟไปนะครับก็สร้าง dependency line ได้เลยนะครับนอกจากนั้นในเรื่องของ dependency line เนี่ยตัวเทมเพลตนี้นะครับสามารถช่วยไฮไลท์ให้เห็นปัญหาได้ด้วยเช่นสมมุติว่าเรามีการขยับวันนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาขึ้นมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับเราก็ต้องมีการปรับแผนนะครับเพราะตรงนี้มันบอกว่าต้องงานนี้เสร็จก่อนนะครับงานนี้ถึงจะเริ่มได้ซึ่งตรงนี้มันมีการปรับมันก็มีปัญหาขึ้นมานะครับก็ต้องปรับอาจจะต้องเป็นการปรับวันขยับวันออกไปนะครับมันก็ถึงจะกลายเป็นเส้นหนึ่งจะกลายเป็นสีแดงเป็นปกตินะครับแล้วอย่างที่บอกสามารถทำกรุ๊ปปิ้งได้นะครับก็สามารถดูภาพแบบภาพรวมก็ได้นะครับแล้วก็สามารถ toggle ดูระหว่างเป็น weekly view หรือ daily view ก็ทำได้นะครับเพื่อจะดูเป็นภาพที่ทั้งในระดับรายละเอียดหรือเป็นภาพระดับ high level ก็ได้นะครับนอกจากนี้ยังมีพวกbaseline tools นะครับสามารถเทียบได้นะครับว่าสมมุติว่าเราวางแผนเสร็จแล้วก็เซต baseline ไว้นะครับก็จะขึ้นเป็นเส้นสีเทาๆข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วนึงถ้ามีการปรับเปลี่ยนแผนนะครับเช่นมีการเลื่อนวันนะครับเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเห็นเลยมันจะมี discrepancy ให้เห็นเลยนะครับว่าตรงนี้ก่อนหน้านี้แผนเป็นอย่างนี้แล้ว execute จริงเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Gantt Chart Template แบบมี dependency นะครับวันนี้ที่มาให้โหลดจะเป็นเวอร์ชันทดลองใช้นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ใช้งานได้เต็มๆเนี่ยก็สามารถดูรายละเอียดในการสั่งซื้อได้นะครับจาก description เช่นกันนะครับราคาไม่กี่ร้อยครับแล้วพอซื้อไปแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลยนะครับไม่ได้มีจำกัดการเวลาการใช้นะครับโอเคทีนี้มาถึงไฟล์ที่3นะครับอีกไฟล์หนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวแจกฟรีไม่มี condition อะไรเลยนะครับอันนี้ให้เอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้เรียกว่า eternal calendar template นะครับภาษาไทยผมเรียกว่าปฏิทินหลายพันปีนะครับหลายพันปียังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือมันจะเป็นก็เป็น calendar เป็นปฏิทินเหมือนที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็template layout มันจะดูเหมือนทั่วๆไปนะครับแล้วแต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือเราสามารถให้มันออโต้ไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหยุดก็ได้เช่นบอกว่าวันที่3 แจนเนี่ย2022เนี่ยเป็นวันชดเชยนะครับแล้วก็ลิสต์ลงไปนะครับมันก็จะไฮไลท์เป็นสีเทาให้เห็นเลยว่าวันที่3เนี่ยวันหยุดนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปริ้นออกมาก็ได้นะครับอันนี้ก็จะวางเลเยอร์ไว้ให้แล้วให้ปริ้นออกมาดูได้ง่ายๆเลยนะครับ1 แผ่นต่อ1 เดือนนะครับแล้วก็จะ
พิมพ์ลงไปในนี้เลยก็ได้นะครับหาญาตินะครับหาหมออะไรก็โน้ตลงไปได้เลยนะครับแล้วก็กลับมาจุดที่บอกว่าเป็นปฏิทินหลายพันปีนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ยาวๆได้เลยนะครับเราแค่เปลี่ยนเซตติ้งครับจากปี 2022 สมมุติว่าปีหน้า 2023 จะมาถึงแล้วนะครับใช้ไปครบปีแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น 2023 ก็กดเปลี่ยน year เป็น 2023 นะครับก็จะเห็นว่ามันปรับให้หมดเลยนะครับวันที่อะไรต่างๆก็ปรับให้อัตโนมัติได้เลยนะครับเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับแล้วก็มีการปรับอะไรได้นะครับก็ทั้งหมดนะครับ3ไฟล์นี้นะครับก็เป็น 2-3 เทมเพลตนี้นะครับฝากไปลองใช้กันดูนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับให้เราสามารถวางแผนชีวิตแล้วก็การทำงานในปี 2022 เนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณครับ